การผงาดขึ้นมาของชาวมองโกนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจากการรวมตัวของชนเผ่าต่างๆที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ในเอเชียกลางจนกลายมาเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ช่วงศตวรรษที่ 13 และ 14 ภายใต้การปกครองของข่านผู้เก่งกาจแน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ชาวโลกรู้จักมองโกก็คือกองทัพที่บุกตะลุยไปตามดินแดนต่างๆและพิชิตคู่ต่อสู้ได้อย่างน่าทึ่งแต่ขณะเดียวกันแง่มุมเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวมองโกในยุคนั้นก็เป็นอีกสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันโดยเรื่องราววัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวมองโกนั้นจะมีอะไรบ้างเรามาติดตามไปพร้อมๆกันครับ 1. ศาสนาและความเชื่อชาวมองโกค่อนข้างเปิดกว้างในด้านความเชื่อและการนับถือศาสนาต่างๆเป็นอย่างมากซึ่งอาจเป็นผลมาจากการที่จักรวรรดิมองโกครอบคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่มีระบบความเชื่อหลากหลายอีกทั้งความเชื่อแบบวิญญาณนิยมหรือการนับถือผีแบบดั้งเดิมของชาวมองโกก็ไม่ได้มีหลักคำสอนใดๆที่ห้ามการยอมรับในศาสนาอื่นพวกเขาจึงไม่ได้กีดกันศาสนาอื่นอย่างเด็ดขาดแม้จะเปิดกว้างแต่ศาสนาที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรกสุดต่อวิวัฒนาการความเชื่อของชาวมองโกก็ยังคงเป็นการนับถือผีที่มีการผสมผสานเข้ากับศาสนาพุทธในหลายแง่มุมซึ่งเป็นอิทธิพลมาจากดินแดนที่พิชิตมาจากจีนโดยศาสนาดั้งเดิมที่ชาวมองโกนับถือเรียกว่าเทงกริซึมเป็นหลักความคิดแบบเทวนิยมที่เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดกับท้องฟ้าที่เชื่อกันว่าเป็นอาณาจักรของพระเจ้าเพียงองค์เดียวโดยคำที่แปลว่าท้องฟ้าในภาษามองโกคือเทงเกอร์และนามของเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าตามคติความเชื่อของชาวมองโกก็คือเทงกรีซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถบ่งชี้ถึงการให้ความสำคัญกับท้องฟ้าในความคิดของชาวมองโกได้อย่างชัดเจนเนื่องจากว่าชาวมองโกเป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กลางแจ้งจึงเชื่อว่าถูกเฝ้ามองจากท้องฟ้าที่เปิดโล่งอยู่เสมอเช่นเดียวกับศาสนาเทวนิยมอื่นๆวิญญาณบางดวงเป็นตัวแทนของลักษณะและพลังต่างๆตามธรรมชาติแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มเช่นวิญญาณขาวที่แสนดีและวิญญาณดำที่ชั่วร้ายนอกจากนี้ยังมีวิญญาณผู้นำซึ่งเป็นวิญญาณของผู้นำเผ่าวิญญาณผู้คุ้มครองคือวิญญาณของเหล่าหมอผีร่างทรงผู้ยิ่งใหญ่และวิญญาณผู้พิทักษ์หรือวิญญาณของหมอผีที่มีสถานะรองลงไปและโดยความเชื่อในวิญญาณตามธรรมชาติกับบทลงโทษเมื่อทำให้ธรรมชาติปนเปื้อนชาวมองโกจึงไม่ค่อยอาบน้ำบ่อยนักซึ่งมีสาเหตุมาจากความเคารพนับถือวิญญาณแห่งน้ำที่มีชื่อเรียกว่าลัสเนื่องจากเชื่อว่าสิ่งสกปรกจะทำให้วิญญาณแห่งน้ำขุ่นเคืองและเป็นมลพิษดังนั้นวัฒนธรรมของชาวมองโกในช่วงยุคกลางจึงไม่ถูกสุขอนามัยอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับวัฒนธรรมร่วมสมัยส่วนใหญ่ 2. สุขอนามัยแบบมองโกเจงกิสข่านผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ของชาวมองโกได้ออกกฎหมายข้อหนึ่งระบุว่าใครก็ตามที่นำน้ำไปทำให้สกปรกแล้วปล่อยกลับคืนสู่แหล่งน้ำจะต้องถูกประหารชีวิตสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงการเคารพนับถือต่อจิตวิญญาณแห่งน้ำและยังสะท้อนนิสัยของชาวมองโกที่มีความเข้มงวดอย่างมากเมื่อเกี่ยวข้องกับการใช้น้ำกฎข้อบังคับดังกล่าวยังรวมไปถึงการไม่ซักเสื้อผ้าจนกว่าจะจำเป็นจริงๆหรือห้ามซักผ้าโดยเด็ดขาดซึ่งอาจสืบเนื่องมาจากเสื้อผ้าที่ชาวมองโกสวมใส่เพื่อให้ความอบอุ่นจะเคลือบด้วยจาระบีกับไขมันสัตว์กันน้ำจึงไม่ต้องซักล้างบ่อยๆแน่นอนว่าการจงใจปัสสาวะลงในแหล่งน้ำก็นับเป็นสิ่งต้องห้ามและโทษคือความตายสถานเดียวในส่วนของการชำระล้างร่างกายของชาวมองโกมิชชันนารีชาวเฟลมิชจากคณะฟรานซิสกันนามวิลเลียมแห่งรูบรุกที่ได้เดินทางไปในมองโกในช่วงทศวรรษที่ 1250 ได้เขียนบรรยายไว้ว่าเมื่อต้องการล้างมือพวกเขาจะอมน้ำไว้ในปากแล้วค่อยๆปล่อยให้น้ำหยดลงบนมือและใช้วิธีเดียวกันนี้ในการทำให้ผมเปียกและสระผมอีกด้วยการทำกิจกรรมในแต่ละวันของชาวมองโกมักจะทำให้มือสกปรกอยู่ตลอดเวลาอีกทั้งเมื่อพวกเขารับประทานอาหารเสร็จก็มักเช็ดมือกับเสื้อผ้าเมื่อประกอบเข้ากับนิสัยการใช้น้ำอย่างมัธยัสถ์ตามที่กล่าวไปข้างต้นจึงไม่แปลกที่บางครั้งพวกเขาจะติดเชื้อหรือล้มป่วยได้โดยง่ายแต่สำหรับชาวมองโกอาการเจ็บป่วยเป็นความผิดปกติทางจิตวิญญาณไม่ใช่ทางร่างกายอย่างไรก็ตามชาวมองโกเข้าใจว่าโรคนั้นสามารถแพร่กระจายได้โดยการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยด้วยเหตุนี้ผู้ป่วยจึงมักถูกกักกันแยกต่างหากซึ่งวิธีการรับมือนี้แสดงให้เห็นว่า
ชาวมองโกมีความก้าวหน้าในการจัดการกับโรคมากกว่าวัฒนธรรมร่วมสมัยอื่นๆรวมถึงการนำเชื้อโรคมาใช้เป็นอาวุธชีวภาพด้วย 3. วัฒนธรรมการกินแม้จะพิชิตดินแดนต่างๆขยายอาณาเขตไปได้กว้างไกลแต่ชาวมองโกก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนดังนั้นอาหารการกินของพวกเขาจึงสะท้อนถึงวิถีชีวิตดังกล่าวได้เป็นอย่างดีองค์ประกอบส่วนใหญ่ในอาหารของชาวมองโกคือผลิตภัณฑ์จากนมโดยไม่ชอบดื่มน้ำนมแต่นิยมนำไปแปรรูปเป็นชีสโยเกิร์ตหรือสุรานมม้าหมักที่เรียกว่าไอรักอีกองค์ประกอบที่มักปรากฏในเมนูของชาวมองโกเสมอก็คือเนื้อสัตว์ป่าที่บริโภคควบคู่ไปกับเนื้อแกะโดยชาวมองโกนิยมเลี้ยงแกะดังนั้นเนื้อแกะจึงกลายมาเป็นโปรตีนหลักของอาหารมองโกซึ่งการบริโภคเนื้อสัตว์ก็มีทั้งนำไปปรุงเป็นเมนูต่างๆหรือบางครั้งก็อาจจะรับประทานแบบดิบแต่ส่วนใหญ่จะนำไปถนอมอาหารด้วยการหั่นเป็นเส้นแล้วนำไปทำให้แห้งหรือรมควันนอกจากเนื้อแกะแล้วม้าที่ชาวมองโกเลี้ยงก็ถูกนำมากินด้วยเหมือนกันแต่จะกินกันเฉพาะในวาระโอกาสพิเศษเท่านั้นเพราะม้าเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมมองโกและทำหน้าที่สำคัญอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ใช่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารเลือดของสัตว์ก็เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างในอาหารพื้นเมืองที่นิยมนำมาทำน้ำซุปกับไส้กรอกภายหลังเมื่อจักรวรรดิขยายตัวชาวมองโกก็ได้รับเอาวัฒนธรรมอาหารชนิดอื่นๆเข้ามามากมายผ่านการแลกเปลี่ยนและนำมาผนวกรวมเข้ากับอาหารพื้นเมืองเช่นธัญพืชที่กลายมาเป็นวัตถุดิบธรรมดาทั่วไปนิยมนำมาทำเป็นโจ๊กและทำเป็นแป้งลงทอดในไขมันสัตว์ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีการรับเอาไวน์ข้าวจากจีนกับไวน์องุ่นจากเอเชียกลางที่ล้วนได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ชาวมองโก 4. อาชาคู่ใจเนื่องจากเป็นชนเผ่าที่ใช้ชีวิตเร่ร่อนม้าจึงเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมมองโกทั้งในด้านวิถีชีวิตไปจนถึงการทำสงครามล้วนขึ้นอยู่กับสัตว์ชนิดนี้ทั้งสิ้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ครอบครัวชาวมองโกแทบจะทุกบ้านจะมีม้าอย่างน้อย1ตัวเป็นของตนเองและเมื่อจากไปม้าเหล่านี้จะถูกฝังไว้กับเจ้าของเพื่อที่พวกมันจะได้รับใช้เจ้านายต่อไปในปรโลกม้าสายพันธุ์พื้นเมืองของมองโกเลียจะมีขนาดตัวเล็กกว่าม้าสายพันธุ์อื่นๆที่อยู่ร่วมสมัยเดียวกันแต่จุดด้อยดังกล่าวก็ถูกทดแทนด้วยความเร็วและร่างกายอันแข็งแกร่งของพวกมันทั้งยังทนทานต่ออุณหภูมิที่ต่ำกว่าม้าพันธุ์อื่นได้มากกว่าไม่ต้องการการดูแลมากนักสามารถหาอาหารกินเองได้แม้ในช่วงที่มีหิมะปกคลุมอย่างหนาแน่นม้ามองโกเลียก็สามารถขุดหาหญ้าใต้หิมะกินเองได้ม้านับว่ามีความสำคัญในวัฒนธรรมมองโกมากเสียจนกล่าวได้ว่าจักรวรรดิมองโกอาจไม่มีวันถือกำเนิดหรือดำรงอยู่ได้หากปราศจากอาชาคู่ใจเหล่านี้เพราะกองทหารม้ามองโกเป็นองค์ประกอบหลักในการพิชิตดินแดนต่างๆ 5. อาภรณ์นุ่งห่มเสื้อผ้าที่ชาวมองโกสวมใส่สะท้อนถึงวิถีชีวิตแบบเร่ร่อนและความต้องการที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นเป็นสำคัญเพราะต้องอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าอันหนาวเหน็บด้วยการสวมใส่หมวกกับรองเท้าที่ทำจากสักหลาดและหนังกางเกงขายาวและเสื้อคลุมกันหนาวแขนยาวตัวหลวมสำหรับกองทัพมองโกแล้วไม่ได้บังคับให้ใส่เครื่องแบบใดๆดังนั้นเสื้อผ้าที่สวมใส่ในชีวิตประจำวันของพลเรือนก็สามารถนำมาสวมใส่ในสนามรบได้เช่นกันแต่ในการต่อสู้จะมีการสวมชั้นเกราะพิเศษที่ทำจากหนังเพิ่มเข้าไปวัสดุที่ชาวมองโกใช้ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกประเภทอย่างแพร่หลายคือสักหลาดซึ่งทำมาจากขนสัตว์ที่นำมาตีให้เป็นแผ่นที่มีความหนาแล้วนำไปบุด้านในเสื้อผ้าเพื่อช่วยป้องกันความหนาวเย็นและยังนำไปใช้ในการทำกระโจมที่พักอาศัยที่เรียกกันว่าเหยิดหรือเกิดส่วนหนังสัตว์ที่ใช้ส่วนใหญ่จะมาจากแกะที่พวกเขาเลี้ยงและเป็นวัสดุที่มีบทบาทสำคัญมากในการใช้ปกป้องบรรดาทหารระหว่างการสู้รบชาวมองโกทั้งชายหญิงจะสวมใส่กางเกงเหมือนกันและสวมใส่เสื้อคลุมด้านนอกที่เรียกว่าดิวพร้อมกับพันผ้าไว้รอบเอวซึ่งคุณภาพและรูปแบบของดิวจะบ่งบอกถึงสถานะของผู้สวมใส่ในสังคมชาวมองโกโดยหากเป็นระดับชั้นล่างดิวของผู้ชายและผู้หญิงจะไม่มีความแตกต่างกันมากนักแต่ถ้าเป็นหญิงที่ร่ำรวยหรือมีฐานะจะสามารถแยกได้อย่างชัดเจนจากการสวมหมวกกูเครื่องประดับศีรษะทรงสูงประดับไข่มุกและขนนกสำหรับเครื่องประดับชาวมองโกทั้งชายและหญิงจะสวมต่างหูที่เหมือนกันนอกจากนี้ผู้หญิงยังประดับผมของพวกเธอด้วยเครื่องประดับต่างๆเช่นลูกปัดไข่มุกขนนกหรือเครื่องประดับโลหะส่วนผู้ชายจะโกนศีรษะโดยเหลือผมด้านหน้าไว้
จึงไม่สามารถตกแต่งผมได้เหมือนกับผู้หญิงในปัจจุบันชาวมองโกรุ่นหลังยังคงรักษาวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ในรูปแบบเดียวกับบรรพบุรุษของพวกเขาที่ผ่านการดำเนินชีวิตแบบเร่ร่อนและการยึดถือประเพณีดั้งเดิมที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยเจงกิสข่านซึ่งนับว่าเป็นเรื่องดีที่วัฒนธรรมแบบมองโกดั้งเดิมยังได้รับการสานต่อไปสู่รุ่นลูกหลานไม่สูญหายไปเหมือนวัฒนธรรมอื่นๆในประวัติศาสตร์